สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์จากที่เดิมแล้วเพราะว่ากลับมาถึงแอตแลนตาเมื่อคืนนี่เองนะครับประมาณสัก3ทุ่มกว่า4ทุ่มนะครับก็วันนี้ไลฟ์น่าจะทางเดียวนะครับก็คือทางยูทูบนี่แหละนะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปส่งโรซี่ไปอยู่ฟลอริดาแล้วนะน่าจะหายไปสักหลายเดือนอยู่นะครับจนกว่าผมจะกลับมาจากประเทศไทยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตอนไหนก็รอดูอีกทีแล้วกันเนาะแต่ก็คงจะมีรูปมาให้เรื่อยๆแหละครับเพราะว่าเขาคงไปอยู่กับเพื่อนๆเขาที่โน่นเนาะ รถติดตอนช่วงนี้ก็รถติดฝนตกนะครับที่อเมริกานี่ก็จะมีเฮอริเคนเข้าที่ฟลอริดาแต่ตอนนี้ก็อากาศมันค่อนข้างจะโอเคแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับบางที่ก็โดนเยอะบางที่ก็โดนนิดหน่อยนะอืมคุณ EK ลบไม่ทันแล้วล่ะครับผมอ่านทันใส่ท่อคนที่เป็น TB มาก็ถ้าใส่ไปแล้วมันก็ใส่ไปแล้วอะครับนะแล้วก็ใส่ N95 เข้าไปใส่ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับในช่วงวันนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ผมอาจจะว่างอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวเราทำอย่างอื่นก่อนนะครับก็ผมเพิ่งไปงานประชุม Chess เนี่ยได้เสื้อฟรีมาตัวหนึ่งเนี่ยเขาแจกงานในงานตอนนั้นนะครับเราก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะครับมันยังไม่ได้มีอะไรใหม่เกินที่ผมคาดไปนะคราวนี้ที่ผมไปเนี่ยคือกะไปดูเรื่องของการใช้ยาที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันต่างๆนะฮะ เพราะว่ามันจะมีโรคที่มันเริ่มที่จะเจอกลไกต่างๆมากมายแล้วก็จะใช้ยาในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันหลายๆตัวนะเช่นโรคหอบหืดนะโรคถุงลมโป่งพองซึ่งตอนนี้เราก็รู้เพิ่มขึ้นว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันเยอะนะแล้วก็อีกหลายโรคนะฮะในทางโรคปอดซึ่งผมก็จะไปดูซิว่ายาพวกนี้มันมีที่ใช้อะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะก็ปรากฏว่ามันยังเป็นในสิ่งที่เราคิดกันเมื่อนานมาแล้วนะ ไม่ได้ต่างไปจากที่เราเดาไว้เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับที่ไปดูมาพ่อเป็น ankylosing spondylitis ลูกมีโอกาสเป็นหรือเปล่าก็ไม่ได้ยากมากมายครับมันสามารถไปตรวจยีนได้ถ้าเกิดว่ายีนมีHLA-B27 positive อย่างเงี้ยก็โอกาสเป็นก็สูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมาตรวจแล้วมันไม่มีก็น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับแต่พวกนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับตรวจเลือดเดี๋ยวก็รู้นะครับ หาวบ่อยๆไม่ได้เกิดอะไรไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยครับมันก็เป็นปกติของเรานี่แหละนะครับผมเคยทำเรื่องคนเราหาวทำไมแล้วนะลองไปหาคลิปนั้นดูก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยอ่ามันมีความเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของสมองถ้าเกิดว่าช่วงไหนอุณหภูมิสมองมันสูงเกินไปเนี่ยการหาวเนี่ยมันก็จะทำให้ลดอุณหภูมิในสมองเราลงมาได้นิดหนึ่งนะครับก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันไม่มากก็น้อยเพราะว่าเหตุผลอื่นที่เราเชื่อกันเช่นง่วงนอนออกซิเจนไม่เพียงพอคาร์บอนไดออกไซด์สูงไปเนี่ยก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงนะครับพาโรซี่ไปฟลอริดายังไงต้องไปเครื่องบินครับไม่สามารถที่จะไปเองได้มันไกลนะครับ ไข่ที่อเมริกาทำไมต้องแช่ตู้เย็น เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการขัดสีไข่ก่อนนะครับทำให้ไอ้ตัวเยื่อเคลือบของไข่มันหายไปแล้วทีนี้พอไม่มีเยื่อเคลือบปุ๊บมันก็จะทำให้มีเชื้อโรคที่อยู่ข้างนอกไข่เข้าไปในไข่ได้ก็ทำให้ไข่มันเสียงั้นก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นเช่นประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีการบังคับให้มีการขัดไข่นะถ้าไม่ขัดปุ๊บไอ้ตัวเยื่อหุ้มที่เราเรียกว่า cuticle เนี่ยมันก็จะไม่หายไปไหนดังนั้นก็จะสามารถป้องกันการมีเชื้อเข้าไปอยู่ในตัวไข่ได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำว่าให้กินไข่ดิบอยู่ดีนะคือถ้าเกิดว่าเรากินไข่ดิบก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน ถ้าเกิดคนไหนดวงซวยหน่อยก็กินเข้าไปชนิดที่มันมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นก็อาจจะเจ็บป่วยได้นะครับดื่มนั้นไม่ถึงวันละลิตร2ลิตรจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างมันก็แล้วแต่คนครับถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเยอะๆก็จะเกิดอาการท้องผูกนะครับอืมแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคไตตามมาได้นะครับ ดังนั้นก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ถ้าเกิดว่าความสามารถในการปรับตัวของเรามันดีมากก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดความสามารถในการปรับตัวของเรามันแย่เช่นคุณเป็นโรคอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะครับเหมือนกับการที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราร่างกายแข็งแรงเราไปยกของหนักแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคนเป็นคนร่างกายอ่อนแอเช่น
อาจจะไปโดนทุบตีอะไรมานะครับก็มีกล้ามเนื้อช้ำแล้วถ้าไปแบกของหนักอีกทีหนึ่งก็ปวดมากกว่าเดิมได้นะครับไม่มีอาการไอไม่เบื่ออาหารเอกซเรย์ปกติเลยไปตรวจ IGRAS มา Indeterminate อย่างนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะครับถ้า Indeterminate ไม่ต้องทำอะไรครับเราก็ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งIndeterminate เราไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรนะครับเราก็เว้นไปสักประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วเราค่อยตรวจใหม่ดูก็ได้ใส่เสื้อเชสไปยกเวตนี่ก็แปลกดีนะครับ ปกติใช้สปีดในการเขียนบทความเปเปอร์ได้ประมาณวันละกี่หน้าไม่มีปกติผมไม่เขียนบทความอะไรอยู่แล้วนะครับหรือเปเปอร์พวกเนี้ยเพราะมันใช้เวลามันคือการเขียนมันไม่ได้ใช้เวลานานหรอกแต่ว่าเวลาที่เราอยากจะมีความความอยากเขียนอะมันใช้เวลานานเช่นแบบเฮ้ยวันนี้ไม่อยากเขียนแล้วเอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยจะใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ามีสมาธิอยากจะเขียนจริงๆเนี่ยก็นั่งอยู่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็เขียนได้แล้วครับ Rosie ก็จะไปอยู่ข้างนอกสักช่วงหนึ่งนาโซโซ1มิลลิกรัมกินไปนานๆจะอ้วนหรือเปล่ามันไม่น่าอ้วนนะครับไม่น่าเกี่ยวกันแต่มันทำให้คนบางคนบวมน้ำได้เหมือนกันนะครับโพรงจมูกคดควรใช้หน้ากาก CPAP แบบ Full Face ใช่หรือเปล่าถ้าคดไม่มากก็สามารถใช้ Nasal Mask ได้อยู่ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเจอก้อนเนื้อในปอด7-8เซนนอกจากมะเร็งเป็นไปได้อย่างอื่นอะไรหรือเปล่าก็ก้อนเชื้อราครับแต่คงเป็นไปได้ยากหน่อยนะ7-8เซนมันเป็นก้อนเชื้อราก็น่าจะแย่มากไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูก่อนนะเพราะโดยทั่วไปผมจะไม่ฟันธงแล้วก็ไม่บอกด้วยว่ามีโอกาสเป็นอันนั้นอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงกันแน่เพราะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์คุณก็อาจจะผิดก็ได้สมมุติว่ามีโอกาสเป็นมะเร็ง90%แล้วคุณเป็น10%ในนั้นไม่ได้เหรอถูกไหมครับหรือบางทีถ้าผมบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสเป็นมะเร็งแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองคุณอาจจะเป็น1%นั้นก็ได้ที่เป็นมะเร็งถูกไหมครับงั้นตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้ตรวจออกมาชัดเจนเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่เราจะมานั่งเดาว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ถ้านั่งอยู่ใจสั่นแรงขึ้นมาเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าอาจจะตกใจอะไรก็ได้นะครับถ้าเป็นคนที่ตกใจง่ายอยู่แล้วก็ใจสั่นก็ได้หรือบางคนมีกรดไหลย้อนขึ้นมาก็ใจสั่นบางคนเป็น panic ก็ใจสั่นบางคนเป็นโรคหัวใจที่เต้นผิดปกติมันก็ใจสั่นได้นะดังนั้นก็มีตั้งหลากหลายเหตุผลที่มันจะเป็นแบบนั้นออกกำลังกายสร้างกล้ามก็ออกกำลังกายตามที่เราอยากจะออกเท่านั้นนะครับ คุณหนูโบถามว่าเป็นหลอดลมโป่งพองพยายามขับเสมหะออกมาให้ได้เสมออันนี้ดีแล้วเป็นแล้วไม่สามารถหายได้ถูกต้องผ่าตัดอะไรก็ไม่ได้ถูกต้องเข้าใจถูกต้องครับใช่ภาวะถ้าเป็นถุงลมโป่งเป็นหลอดลมโป่งพองหรือ bronchiectasis จะไม่มีทางหายนะวิธีดูแลคือต้องขับเสมหะออกมาได้ตลอดเวลาเท่านั้นแหละโดยทั่วไปผมก็จะบอกให้คนไข้ตั้งเวลาไว้เลยเช้ากับเย็นเลือกเวลาที่เราว่างแล้วก็เอาช่วงนั้นน่ะมาไอเอาเสมหะออกมาให้หมดนะครับ โดยก็มียาพ่นต่างๆที่เราใช้กันนะครับยาพ่นขยายหลอดลมใช้อ่าน้ำเกลือเข้มข้น3%นะพ่นตามหลังจากยาขยายหลอดลมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พยายามไอมันออกมาให้หมดนี่ก็ต้องทำแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีการติดเชื้อบ่อยๆก็อาจจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อพ่นเป็นระยะๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันมีการกำเริบได้นะครับ60ปีบริจาคเลือดทุก3เดือนได้เลยหรือเปล่าก็สามารถที่จะทำต่อได้ครับถ้าร่างกายของเราไม่ได้มีโรคอะไรแทรกซ้อนเข้ามานะครับ อืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไลฟ์สักประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับน้ำท่วมปอดเอ็กซเรย์บ่อยไม่มีผลเสียอะไรเลยครับมีผลดีมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องเอ็กซเรย์ก็ต้องเอ็กซเรย์เราไม่ได้ดูที่ผลเสียนะครับเราจะทำก็ต่อเมื่อมันมีเหตุผลที่ต้องทำแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุผลแล้วไปทำไอ้เนี่ยก็จะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อืมอายุ52เล่นฟุตบอลหายใจไม่ทันเพราะมีโรคหัวใจขาดเลือดก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะเป็นโรคหอบหืดก็เป็นแบบนั้นก็ได้นะถ้าสงสัยเราก็ไปตรวจสิครับถูกไหมถ้าเราไม่ตรวจเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นอะไรนะเราเดาเนี่ยมันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบางคนเนี่ยเดาไม่พอก็พยายามไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะซึ่งก็มันก็จะสรุปอะไรขึ้นมาที่ทำให้คุณกลัวได้ทั้งหลายโรคนะก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตนะหาหมอแล้วตรวจให้เข้าใจดีกว่านะครับ ขอบคุณพี่ทริปแล้วก็พี่แอลนะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งให้ไปถือเล่นก่อนเนาะ
อายุ73มีอาการหนาวสั่นเป็นระยะไม่มีไข้10นาทีก็ดีขึ้นอันนี้ก็ต้องไปตรวจอยู่แล้วนะไม่มีอะไรที่ต้องตรวจเป็นพิเศษครับคือบางทีไอ้ที่หนาวสั่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยก็คือหนาวจริงๆอากาศมันเย็นนะคืออากาศเย็นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องรู้สึกเย็นแล้วอีกคนหนึ่งจะรู้สึกเย็นตามนะบางทีเรารู้สึกไม่เย็นน่ะแต่อีกคนหนึ่งหนาวก็เป็นไปได้นะคนส่วนใหญ่ที่จะเจอแบบนั้นก็คือคนที่ทุพโภชนาการผอมๆพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะหนาวง่ายมากเลยนะครับ จะหนาวง่ายกับอีกพวกหนึ่งก็คือถ้าเป็นโรคไทรอยด์ทำงานต่ำต่อให้อ้วนก็จะหนาวง่ายอยู่ดีนะครับงั้นก็ลองไปหาหมอแล้วก็ให้เขาซักประวัติดูก่อนว่าเขาสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับวิตามินซีจากธรรมชาติมีส่วนช่วยให้อวัยวะในร่างกายคนเราดีใช่ไหมไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับวิตามินซีมันจะดีก็ต่อเมื่อคุณขาดวิตามินซีเท่านั้นแหละที่มันจะดีถ้าคุณกินเกินไปมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเป็นประโยชน์อะไรนะครับไม่ได้สามารถบูสต์ภูมิคุ้มกันได้ไม่ได้ทำให้หวัดของเราหายเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับไทยคราวนี้มีแฟนมีตหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยครับเป็นตะคริวนอนขาดวิตามินอะไรไม่ได้ขาดวิตามินอะไรครับเป็นตะคริวไม่ขาดวิตามินนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเป็นตะคริวต้องทำยังไงบ้างก็ลองไปดูนะครับ Turbulence ในเครื่องไม่เจอเลยครับอืมฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวมีโอกาสม้ามแตกได้ไหมครับมีได้ครับถ้าเกิดมันมากจนเกินไปหมายความว่าถ้าร่างกายคุณตอบสนองแบบรุนแรงเช่นตอนนี้เม็ดเลือดขาวอยู่ที่1,000ฉีดอีกทีเป็น10,000เลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็มีโอกาสได้นะ แต่ถ้าหมอเป็นคนสั่งก็ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาแล้วผมยังไม่เคยเจอเคสไหนฉีดแล้วม้ามแตกเลยนะครับมีวิธีอาการแก้ไขวิธีพูดติดอ่างหรือเปล่ายังไม่มีครับแต่ถ้าถามคนที่เขาเป็นนักโภชนนักฝึกพูดนะเป็น speech therapist เขาก็จะแนะนำว่าให้อ่านหนังสือออกมาเป็นเสียงอ่านเรื่อยๆนะครับเป็นไทรอยด์ทำให้เป็นภูมิแพ้ยิ่งหนักหรือเปล่าไม่จำเป็นครับไปฟัง P. Diddy มาก็ลองฟังดูเรื่อยๆก็ได้นะครับตอนนี้คดีก็ยังไม่จบอันนี้โรซี่เขามาขออะไรสักอย่าง ดูไว้เลยเดี๋ยวก่อนที่คืนนี้จะไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปส่งสนามบินโรซี่บินไปเองนะลูกใช่ไหมอะไรอือฮึนี่เขาก็จะมาเที่ยวอะไรโรซี่ปีนจะหาสักทีหาที่ลงไม่ได้เว้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรครับอืมมันก็มีกลิ่นแปลกๆเหมือนกันนะหมาตัวนี้นี่วันนี้ข่าวบอสดาราดังเราก็อย่างนั้นแหละเนาะเฮอริเคนเข้าฟลอริดาก็ไปทำไรก็ไปอยู่ที่นั่นครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องบินกลับไทยงั้นก็ต้องหาคนฝากไว้ก่อน ข่าว The Icon เห็นแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับผมเลยนะอันก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับดูข่าวไปเรื่อยๆอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเดือดเป็นร้อนกับเขานะบางคนนี่ก็ถ้าไม่ได้เป็นผู้เสียหายเอาตัวเองเป็นเดือดเป็นร้อนกับเขาคอยวิจารณ์อย่างงู้นอย่างงี้มันก็คือมันไม่ใช่เรื่องของเราอะเราจะเอาตัวเองเข้าไปเครียดทำไมอะนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับ โรคที่อันตรายและยากที่สุดสำหรับผมใช่มะเร็งหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นเสมอไปครับที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือโรคดื้อครับเพราะว่ามันไม่หายแล้วมันก็น่ารำคาญมากเป็นการรักษาที่รักษาไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาคนที่รักษาเนี่ยก็จะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับเพราะว่ามันน่ารำคาญอยู่กับคนพวกนี้นะครับตรงที่ผมไม่โดนเฮอริเคนอะไรนะครับ ก็เนื้อในปอด7-8%ผ่าตัดได้หรือเปล่าต้องถามหมอคนที่เขารักษาดูนะครับถ้าหมอคนที่เขารักษาเป็นหมอผ่าตัดเขาบอกผ่าได้ก็ได้ถ้าเขาผ่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับผมจะไม่สามารถแนะนำแทนได้ทำประหลอดวัดไข้แตกแล้วไปสัมผัสประหลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรครับอย่ากินมันเข้าไปแล้วกันนะถ้าไม่มีแผลเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะโดนชักชวนแชร์ลูกโซ่ผมไม่เคยโดนครับ
MLM ก็ไม่เคยMLM เคยของ Amway แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับคือผมสมัครเพื่อที่ผมจะซื้อของที่อยากจะซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ซื้อเอาไปขายหรือว่าซื้อไปเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ซื้อเพราะว่ามันซื้อไปทำไมแพงใช่ไหมหรือไม่เขาจะบอกว่าโอ๊ยนี่มันเฉลี่ยแล้วราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะเลยอะไรเงี้ยอ่าคุณภาพสูงเป็นแบบ concentrate หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คือถ้าเราไม่ได้จำเป็นผมก็ไม่ซื้ออะมันไม่รู้จะซื้อมาทำอะไรนะ Hair follicle cloning อันนี้ไม่เคยรู้จักนะครับดังนั้นไม่สามารถตอบได้นะต้องไปสอบถามหมอคนที่เขาทำดูนะครับเส้นเลือดฝอยในตาเยอะไปหาหมอตาเลยครับบางคนมันเป็นตาแห้งนี่แหละมันก็เลยเป็นเส้นเลือดฝอยในตาเยอะนะฮะเพราะถ้าตาแห้งมากๆก็จะเป็นเช่นนั้นนั่นแหละโดนลมเยอะๆก็จะยิ่งเป็นนะฮะโดนลมโดนแสงเนี่ยที่แน่ๆก็คือจะต้องใส่แว่นตาดำชัวร์ Eosinophil 10%โอ๊ยเด็กๆตกลงเป็นภูมิแพ้หรือบ่งชี้พยาธิกันแน่ไม่สามารถบอกได้ด้วยการบอกแค่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับต้องไปตรวจอยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็เป็นพยาธิก็ได้เป็นภูมิแพ้ก็ได้ไม่ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นมะเร็งก็ยังได้เลยที่ Eosinophil ขึ้นดังนั้นมันไม่ใช่บอกว่าโอ๊ย Eosinophil สูงแล้วเป็นอะไรกันแน่นะมันต้องมีข้อมูลมากกว่านั้นเยอะนะครับผ่ามะเร็งเต้านมมาได้7เดือนกลับมาเป็นซ้ำบริเวณเดิมไม่ตอบสนองหมอจะให้กินยาต่อ ยังมียาสำหรับ Triple Negative หรือเปล่า อันนี้ต้องถามหมอมะเร็งแล้วผมจะไม่ทราบเรื่องพวกนี้ในรายละเอียดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันควรจะต้องมีการตรวจยีนตัวอื่นที่นอกเหนือจากพวก ER, PR แล้วก็ HER2 แล้ว เพราะว่าถ้ามันมียีนตัวอื่นมันก็สามารถใช้ยามุ่งเป้าตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องไปสอบถามหมอที่เขาตรวจชิ้นเนื้อดูว่ามันมีตัวอื่นอยู่หรือเปล่านะครับ Rosie อะไรลูกน้องจะนั่งตรงไหนก็นั่งตรงเก้าอี้นะฮะตรงตรงที่ขาเจ็บเพดานเหงือกแดงบวมควรทำยังไงควรจะไปหาหมอฟันให้เขาตรวจดูว่ามันมีอะไรตรงนั้นหรือเปล่านะฮะเสื้อที่ใส่แล้วมีการสั่นสะเทือนช่วยขับเสมหะสั่นสะเทือนด้านหลังหรือสั่นรอบตัวครับซี่ต้องบินไปอยู่ฟลอริดาเนาะผมมาไทยนานไหมครับก็อาจจะนานก็ได้นะฮะไม่แน่ใจ มีผื่นที่หน้าเป็นเซฟเดิมให้สเตียรอยด์มาทางดนมขนมปังชีสทำแล้วดีขึ้นเลิกยา3-4วันก็กลับมาแพ้ใหม่อยากให้มันหายไปเซฟเดิมไม่หายนะมันหายแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นใหม่เรื่อยๆเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิคุ้มกันเช่นคุณนอนไม่พอคุณเครียดคุณมีประจำเดือนบางคนก็เป็นนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะกำเริบมาเป็นช่วงๆนะครับขอบคุณคุณไหมนะครับที่สนับสนุนมานะครับทำ lab ให้สนุกนี่ Rosie หนักกิโลแล้วเนี่ย178โลแล้วตัวก็แน่นปุกปักในไปฟลอริดากลับมามันจะตัวใหญ่กว่าเดิมไหมไม่รู้มะเร็งปอดระยะที่4มีโอกาสหายขาดไหมไม่มีครับมะเร็งปอดระยะที่4ไม่มีทางหายขาดนะฮะแล้วผมก็ไม่เชื่อว่าอีก10-20ปีมันจะหายขาดได้เหมือนกันนะเนื้องอกต่อมหมวกไต Pheochromocytoma มีโอกาสไม่สร้างฮอร์โมนกับสร้างฮอร์โมนใช่ไหมครับอ่น่าจะใช่นะแต่ส่วนใหญ่มันก็สร้างฮอร์โมนนะครับแต่ไม่ว่าไงก็ตามต้องผ่านะครับถ้าเจอเนี่ยถ้าเป็น Pheo จริงๆต้องผ่าอยู่แล้ว เจอคนที่เป็นโรคดื้อน่าจะเหนื่อยก็นั่นสิเนาะโดนแดดนิดเดียวคล้ำเป็นเพราะอะไรดีหรือไม่ดีปกติครับบางคนก็คล้ำง่ายบางคนก็คล้ำยากนะมันไม่ต้องเป็นอะไรแล้วมันไม่ต้องทำอะไรด้วยนะก็แค่ทาครีมกันแดดให้มันมากเพียงพอก็จะดีครับปอดมีจุดเกิดขึ้นเพราะสาเหตุใดตอบไม่ได้ครับมันมีได้หลายสาเหตุเป็นมะเร็งก็ได้มีการติดเชื้อตรงนั้นมาก่อนก็ได้เป็นปอดอักเสบจากเชื้อหรือเป็นจากภูมิต้านทานต่อต้านปอดบริเวณนั้นก็ได้หมดทุกอย่างหรือบางคนก็สำลักอะไรเข้าไปในนั้นก็ได้นะดังนั้นไม่สามารถตอบได้ผมเคยทำคลิปเรื่องปอดมีจุดมีฝ้าแล้วต้องสงสัยอะไรตรวจยังไงบ้างก็ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ
ใบอนุญาตทำงานแพทย์ไทยใบประกอบโรคศิลป์หรือใบประกอบโรคศิลปะใบประกอบโรคศิลป์มีปปากรันครับไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรนะครับที่มันเกี่ยวข้องก็เพราะว่าแพทย์เนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับก็หมายความว่าศาสตร์เราก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์มีข้อมูลทางอย่างชัดเจนแต่ว่าเนื่องจากการที่เราต้องดูแลมนุษย์ซึ่งมนุษย์เนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นสิ่งของเนาะเราก็จะไม่สามารถคุยกับ คือเราไม่สามารถใช้เอไอคุยกับคนได้ตลอดเวลา มันต้องแบบมีทั้งด้านของอารมณ์ความรู้สึกอวัจนภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบางทีเรารู้ว่าเป็นโรคนี้ก็ต้องรักษาอย่างเงี้ยแต่เราพูดไปเนี่ยถ้าเราพูดไม่ถูกใจเขาก็ไม่สนใจไม่ทำใช่ไหมเหมือนอย่างที่เราพูดให้ฟังบ่อยๆเอ๊ะออกกำลังกายนะมีใครทำตามก็ก็มีบ้างไม่มีบ้างใช่ไหมทำไมเขาถึงไม่ทำตามอะมันมีวิธีพูดยังไงให้เขาทำตามได้แต่ทั้งที่ทุกคนก็รู้ว่าออกกำลังกายมันก็ดีอย่างเงี้ยนะก็เลยต้องมีการพูดพวกนั้นมานะ ผมงอกทำให้เกิดอาการคันไหมครับไม่ครับขึ้นเครื่องเองต้องทานยานอนหลับไหมทานอยู่ครับแอสมาไม่มีอาการมา12ปีโอกาสกลับมาเป็นได้เสมอใช่ไหมครับใช่ครับภรรยาให้ไปฉีดวัคซีน HPV ป้องกันหนองในจริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับ HPV ไม่สามารถป้องกันหนองในได้ HPV สามารถป้องกันได้เฉพาะ Human Papilloma Virus ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพวกหูดนะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกถ้าเป็นในผู้ชายก็มะเร็งในองคชาตมะเร็งก้นอะไรเงี้ยนะครับ ปวดกรามข้างเดียวแต่ไม่ได้ปวดมากเป็นอะไรไหมครับก็คงไปเคี้ยวอะไรมาผิดท่าสักอย่างนั่นแหละครับถ้าไม่ได้เป็นมากก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็หายเองแต่ถ้ามันไม่ยอมหายหรือเรากังวลมากก็ไปลองหาหมอฟันดูนะครับเหนื่อยข้างในเกิดจากอะไรตอบไม่ได้เลยครับตอบไม่ได้เลยนะดังนั้นก็ต้องไปตรวจกับหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ซักประวัติให้มันละเอียดกว่านั้นนะค่าเลือด High sensitivity CRP สูงถึง150บอกอะไรได้บ้างบอกได้แค่ว่ามีการอักเสบอะไรสักอย่างอยู่ในร่างกายแต่ตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไรครับต้องไปหาสาเหตุอย่างอื่นนะครับ NSAID กับพาราต่างกันยังไงต่างกันที่กลไกการออกฤทธิ์ครับพาราเซตามอลเนี่ยจะไม่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบมันจะมีผลต่อศูนย์ควบคุมอุณหภูมิในสมองเท่านั้นแต่ว่า NSAID จะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบนะ Stem Cell Banking กำลังเข้า EO ในไทยก็ดีแล้วครับโรซี่ต้องคิดถึงผมแน่ๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันมีเพื่อนหลายตัวนะครับดีแล้วครับเราต้องหันมารักสุขภาพนะครับคุณเฟอร์กอนซีมานะครับ สวขับรถจะต้องมีสุขภาพกายจิตดีกว่าไม่ขับรถจริงครับจริงแล้วก็สมองจะดีกว่าคนที่ไม่ขับรถด้วยนะแต่ว่าบางกรณีก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดสมองเสื่อมบางคนขับรถไปแล้วหลงทางจอดอยู่ตรงกลางสี่แยกลืมเลยด้วยว่าเอ๊ะเรามาจากไหนแล้วเรากำลังจะไปไหนแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนมันมีคนแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนั้นขับไม่ได้แล้วครับเพราะอันตรายนะซี่ม่วงเหรอลูกง่วงเหรอหืออันนี้เป็นไร เวียนหัวบ้านหมุนอาเจียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็หินปูนในหูมันหลุดออกไปที่อื่นก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเหตุผลอื่นเช่นมีหูได้ยินผิดปกติก็คือการติดเชื้อในหูหรือว่าอย่างอื่นก็ได้งั้นก็ต้องไปตรวจอยู่ดีนะว่าทำไมถึงเป็นได้นะครับที่อังกฤษยามบ่ายก็สวัสดีนะครับที่อเมริกาก็ยามเช้านะฮะบินไปไกลเลยโรซี่ไม่เมาเครื่องไม่เคยเมาเลยด้วยนะฮะ รักษาฟันกับหมอคนละคนได้หรือเปล่าก็ได้ครับไม่มีใครห้ามนะกลับไทยครั้งก่อนซี่บินไปฟลอริดาเองใช่ครับเป็นภูมิแพ้ตลอดวันรักษาอย่างไรดีไปฟังคลิปเรื่องภูมิแพ้ผมครับบอกวิธีในการรักษาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้ามันเป็นตลอดทั้งวันก็ต้องใช้ยาทุกวันต่อให้ไม่มีอาการก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับไม่งั้นก็จะไม่หายมองอะไรมองอะไรพ่อเป็นมะเร็งปอดระยะที่4ผ่าปอดไปข้างหนึ่งทานยาต้านได้ปีครึ่งแล้วมีตรวจทุกเดือนค่ามะเร็งลดลงเหลือปกติมะเร็งจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นไหมครับมีครับมะเร็งระยะที่4ไม่มีทางหายครับบอกเลยครับไม่มีทางมันคือรอเวลาเท่านั้นที่เมื่อไหร่มันจะดื้อยาขึ้นมาแล้วก็จะกำเริบบางคนก็อยู่ได้หลายปีนะครับบางคนก็ไม่นานก็ไปนะฮะดังนั้นอันเนี้ยบอกเลยครับว่า
อย่ามีความฝันลมๆแรงๆว่ามะเร็งมันจะหายไปไหนให้เราคิดไว้เสมอเลยว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็อะไรที่อยากทำอะทำเสียอะไรที่มันยังติดค้างในใจอะไรเงี้ยก็อย่าให้มันมีการติดค้างตรงเนี้ยต้องมามุ่งที่คุณภาพชีวิตไปแล้วเพราะว่าผมบอกเลยครับว่า100%ไม่มีทางหายนะครับแต่ว่ามันจะมีคนที่แบบเฮ้ยฉันอาจจะเป็น1ในล้านก็ได้ที่มีโอกาสหายฉันอาจจะเป็นอย่างงั้นก็ได้คือมีคนคิดแบบนี้เยอะแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับสุดท้ายเนี่ยพอถึงเวลาที่มันกำเริบขึ้นมาจริงๆตอนนั้นยังไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วไปหมอมียารักษาอื่นไหมต้องไปที่อเมริกาต้องไปอยู่ประเทศไหนไปศูนย์อะไรหรือเปล่าเขามีการทดลองอะไรใหม่ไหมก็คือจะรับไม่ได้ที่ตัวเองจะเกิดภาวะนั้นขึ้นมานะครับก็ถ้าไม่เตรียมใจไว้ก่อนก็จะตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นแล้วถ้าตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นแต่เวลามันไม่มีเหลือแล้วเนี่ยก็จะจากไปด้วยความทรมานใจอะนะครับทรมานทั้งกายทั้งใจแล้วก็คนที่อยู่ด้วยเนี่ย ก็จะรู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดบางคนก็บอกรู้อย่างงี้น่าจะไปทำอย่างงั้นรู้อย่างงี้น่าจะไปทำแบบนี้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นก็ต้องแนะนำไว้ก่อนเลยว่าไม่มีทางหายแล้วก็ดูอะไรไว้ด้วยว่าอะไรที่เราจะทำก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ61ปีระคายคอหมอบอกหลับโซมาเสพกินยา3ชุด3สัปดาห์ดีขึ้นเริ่มอ่อนเพลียไม่หลับตื่นบ่อยผะอืดผะอมอาเจียนออกเป็นฟองเป็นแก๊ส หมอให้ส่องกล้องน่าจะเป็นก็คงจะต้องไปดูว่ามันมีการติดเชื้ออะไรสักอย่างที่ยามันทำให้กินแล้วมันไม่หายหรือเปล่าอะครับวิดกำแพงควรแบมือให้ติดกำแพงเลยหรือเปล่าก็แล้วแต่ครับจะติดกำแพงไปเลยก็ได้ครับหรือบางทีจะใช้การกำมือก็ได้บางคนก็ใช้นิ้วก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกแบบไหนได้หมดทุกแบบนะครับค่า RBC ต่ำเสี่ยงโรคอะไรไหมครับ RBC ต่ำก็เป็นโรคโลหิตจางครับแต่มันไม่ได้บอกว่าอะไรที่ทำให้เป็นโลหิตจางเพราะมันก็เป็นได้ทุกโรคนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเรื้อรังเป็นโรคขาดธาตุเหล็กขาดสารอาหารบางชนิดนะครับหรือไขกระดูกมันไม่ทำงานก็มีได้หลายอย่างนะครับเป็นเส้นเลือดขอดต้องไปหาหมอแผนกอะไรหมอศัลยกรรมครับควรรักษาฟันเพื่อนคนไหนไม่เท่าเจ้าของดีโรซี่ลงไปไหนแล้วเนี่ยอะไรหืออ๋อลงไปนั่งเล่นแล้ว กำลังเริ่มต้นลุย thesis เรื่อง student generated questioning ในห้องเรียนอยากฟังมุมมองผมว่าจะเจอปัญหาอะไรแล้วจะทำไปในทิศทางไหนผมก็ไม่เคยทำไอ้เรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันด้วยนะครับหรือว่าจะ spin off ไปในแง่มุมไหนดังนั้นก็ต้องมีข้อมูลให้มากกว่านี้หน่อยนะครับคือ thesis กำลังบอกว่าเราจะทำเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าเด็กนักเรียนจะสร้างคำถาม แล้วไงอะคือกำลังจะหาแง่มุมไหนของเด็กนักเรียนสร้างคำถามว่านักเรียนชาติไหนสร้างคำถามได้มากกว่านักเรียนจะสร้างคำถามเมื่อไหร่ทำไมบางคนถึงไม่สร้างคำถามทำไมบางคนถึงสร้างแล้วคำถามมันดูดีทำไมบางคนสร้างคำถามแล้วมันดูไม่ค่อยดีดูไม่ค่อยฉลาดเลยอะไรงี้หรือจะยังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือจะทำยังไงให้เด็กนักเรียนสามารถสร้างคำถามที่ดีได้อย่างงี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะทำไปในแง่มุมไหนก็ต้องมีข้อมูลมากกว่านั้นหน่อยนะครับ แต่ข้อแรกก็คือจะต้องไปลองหาดูซิว่ามีคนเคยคิดแบบนี้มาก่อนหรือเปล่านะถ้ามีก็อาจจะต้องไปลองดูตัวอย่างว่าเขาทำเป็นทำนองไหนมากกว่านะหัวใจห้องบนซ้ายหนาขึ้นได้จากอะไรบ้าง78ปีถ้าไม่มีเรื่องหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรืออุบัติเหตุก็ถ้าเกิดคนไหนมีโรคปอดก็จะเป็นได้นะครับอืมโรคปอดก็จะทำให้หัวใจเนี่ยมันจะบางทีหนากว่าปกติได้บางทีก็จะเป็นพวกโรคต่างๆที่ไปแทรกซึมตามกล้ามเนื้อหัวใจเช่น Amyloid แบบเนี้ยก็จะแทรกตรงบริเวณนั้นได้นะครับ แต่ก็ตอบจริงๆไม่ได้หรอก เพราะส่วนใหญ่มันไม่ได้เจอว่าห้องบนซ้ายมันหนานะมันจะใหญ่กว่าปกติแค่มันขยายใหญ่กว่าปกติพวกนั้นก็เจอในคนที่มีโรคหัวใจที่มันผิดปกตินะเต้นผิดปกติเช่น atrial fibrillation ก็เจอได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ลองถามหมอที่เขารักษาดูแต่บอกไว้ก่อนนะครับมันไม่มีทางหายไม่มีทางหายการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าอาการที่แสดงออกมาคืออะไรเรารักษาตามนั้นนะครับ มีเพื่อนเป็นถุงลมเส้นเลือดเปราะบางอุดฮะอุดตันผ่าตัด2เส้นหมอบอกว่าไม่หายขาดมีแพ้สารเคมีกินบุหรี่ไอแรงมีเลือดออกปฏิบัติตัวอย่างไรก็ทำตามที่หมอเขาแนะนำถูกต้องแล้วครับถ้าหมอเขาบอกว่าไม่หายขาดมันคือไม่หายขาดนะครับผ
พวกนี้ก็คือถ้าคือผมไม่รู้ว่าคุณหมายความว่าอะไรนะแต่ถ้าอ่านดูก็น่าจะหมายความว่ามันมีปัญหาที่เป็นโรคปอดอยู่แล้วแล้วก็มีไอแล้วมันมีเลือดออกมาก็ไปผ่าตัดหรือว่าเอาอะไรไปอุดตันเส้นเลือดตรงนั้นทำให้เลือดไม่ออกได้นะครับน่าจะหมายความว่าอย่างนั้นมากกว่าพวกนี้แน่นอนว่าก็คงต้องทำเหมือนคนอื่นออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดทานอาหารให้สมดุลไปอยู่กับธรรมชาติบ้างสารเสพติดก็อย่าไปใช้แล้วก็คบคนที่ควรคบมันก็เนี่ยพื้นฐาน6ข้อต้องทำเสมออยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือต้องทำตามที่หมอเขาแนะนำถ้าเมื่อไหร่เลือดออกเยอะก็แน่นอนว่าจะต้องจัดการถ้ามีวัคซีนที่จำเป็นต้องไปฉีดในอายุนั้นก็ฉีดให้ครบตามที่หมอเขาแนะนำนะครับเราทำได้แค่นี้เลยนะครับแล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมที่มันดูไม่ควรจะไปอยู่เช่นฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่งั้นก็จะเป็นเยอะนะฮะโรซี่ออกไปข้างนอกเหรอนะเดี๋ยวด้วย ลูกสาวซื้อหนังสือไปให้แล้วก็ดีเลยครับลองอ่านดูนะผมก็ทำหนังสือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับแต่มันก็จะเป็นปกติเนาะดังเป็นช่วงๆอะดังขึ้นมาช่วงหนึ่งคือคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้โฆษณามันก็ไม่มีคนรู้นะว่าเราทำหนังสืออะไรเมื่อไหร่นะแต่ผมก็ทำไว้นะครับซี่ไม่ได้กลับไทยด้วยนะครับกินยากันชักเยอะๆอันตรายไหมครับถ้าหมอเขาให้กินก็ไม่ได้ถือว่าอันตรายเพราะว่าถ้าคุณไม่กินน่ะอันตรายกว่านะครับ เวลาหมอเขาให้ทำอะไรอะเช่นให้ซีทีสแกนบ่อยๆเอกซเรย์บ่อยๆหรือกินยาบางอย่างไม่ต้องกังวลเรื่องความอันตรายเนี่ยนะครับเพราะหมอก็คิดมาแล้วว่าถ้าไม่ให้คุณกินยาไม่ให้คุณตรวจเนี่ยมันอันตรายกว่าการที่คุณไปทำแบบนั้นดังนั้นไม่ต้องสนใจนะครับโรซี่ต้องไปอยู่กับคนอื่นสักพักก็ประมาณนั้นนะครับไม่แกะโบว์หมาออกเลยก็เขาชอบนะเราก็ปล่อยไว้งั้นเหมือนกันนะครับอ๋อเขาเข้ามาตรวจไฟอะไรสักอย่างสวีเดนก็ฟังประจำก็ขอบคุณนะครับอืม ลูกสาวเป็นลมชักชนิดดื้อยาแนะนำให้ผ่าตัด Vagus Nerve Stimulation ให้คำแนะนำข้อดีข้อเสียได้ไหมครับมีข้อดีมากกว่าข้อเสียครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ยาเยอะแยะแล้วมันไม่สามารถที่จะคุมอาการได้ก็ต้องทำการผ่าตัดแบบนั้นแล้วแหละแล้วผ่าตัดพวกนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะมันก็เหมือนเป็นการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจอย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันเป็นกระตุ้นเส้นประสาทพวกนี้ก็ใส่ฝังไว้ที่ตรงเนี้ยใต้หน้าอกแล้วก็กระตุ้นเส้นประสาทที่คอนะครับ ถ้าเกิดกินยาแล้วมันดื้อยาก็ต้องทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีรักษาที่ถูกต้องอยู่แล้วกิน Isolate Whey ของ Optimize ลดท้องอืดควรเปลี่ยนไปอะไรดีก็อย่างดีคุณก็ต้องลองมันลองได้อีกแค่อย่างเดียวนั่นก็คือ Whey Hydrolysate ถ้าลอง Whey Hydrolysate แล้วคุณยังท้องอืดแปลว่าคุณกิน Whey ไม่ได้อีกแล้วครับนะจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ลองหาดูแล้วกันนะ Whey Hydrolysate นะครับบินกลับไทยวันไหนก็น่าจะปลายเดือนนะครับเดี๋ยวลองดูโรซี่อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรก็ไม่รู้ ปวดฉี่กลางคืนเป็นอะไรไหมครับไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่ามันตื่นมาฉี่ถึงจะเป็นอะไรครับแต่ถ้าไม่ตื่นมาฉี่ก็ไม่เป็นไรนะครับตรวจค่ามะเร็งไม่สามารถตรวจได้ครับปกติเราไม่เคยสนใจค่ามะเร็งนะครับเราไม่ใช้ค่ามะเร็งในการวินิจฉัยหรือตรวจคัดกรองใดๆถ้าเกิดไปตรวจแล้วมันค่าผิดปกตินั่นคือเรื่องของคุณแล้วครับที่คุณจะต้องไปคุยกับหมอคนที่เขาตรวจว่าเขาตรวจไปทำไมเพราะว่าในทางการแพทย์จริงๆเราไม่ตรวจค่ามะเร็งเพื่อวินิจฉัยหรือเพื่อคัดกรองหาโรคอะไรสักอย่างนะครับ งั้นถ้าเกิดคุณอยากตรวจก็ลองไปปรึกษาที่โรงพยาบาลดูว่าเขาจะตรวจอะไรให้บ้างแต่ถ้าเกิดตรวจมาแล้วได้อะไรเนี่ยคุณไปถามคุณหมอเขานะไม่ต้องถามผมนะเพราะผมจะไม่ตอบให้คุณเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่แนะนำให้ตรวจนะครับดังนั้นอะไรที่ไม่แนะนำถ้ายังเอามาถามผมก็จะบอกว่าคุณต้องไปถามคนที่เขาแนะนำคุณแล้วแหละว่าตรวจไปทำไมเพราะว่าการตรวจได้ผลบวกมันก็อาจจะแปลว่าคุณไม่ใช่มะเร็งก็ได้ส่วนการตรวจได้ผลลบมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีมะเร็งอยู่ในร่างกายนะครับ มะเร็งหูรูดกระเพาะอาหารส่องกล้องเห็นแผล7เซนมันเกิดได้จากอะไรส่วนใหญ่ก็พวกกรดไหลย้อนเป็นหลักเลยครับกรดไหลย้อนหรือคนที่เคยฆ่าตัวตายด้วยการกินสารที่มันเป็นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีแบบนั้นได้นะครับกลับไทยช่วงเดือนไหนก็อาจจะพฤศจิมั้งครับทำไมคนทาน CDS แรกๆถึงบอกว่าโรคที่เป็นอยู่ดีขึ้นมาก
placebo effect ครับนะก็คนพวกนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ดีอะไรขึ้นมากหรอกนะครับคนเราถ้าเชื่ออะไรมากๆก็จะแบบเป็นแบบนี้แหละนะครับอืม ดังนั้นสำหรับผมเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจนะคือถ้าอยากจะกินก็กินได้นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะอย่างน้อยคนที่กินอะมันก็ไม่ใช่ครอบครัวผมอะนะคือถ้าเกิดไม่ใช่ครอบครัวผมไม่ใช่คนที่ผมรักไม่ใช่เพื่อนตัวเองเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรตามสบายเลยนะครับอยากจะกินน้ำยาล้างห้องน้ำ CDS ตามสบายเลยเพื่อนเอ๊ยไม่ใช่เพื่อนใครก็ไม่รู้อยากจะกินกินเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองถ้าเขาอยากจะกินก็ให้เขากินไปนะครับแต่ว่าก็ถ้าป่วยขึ้นมาก็อย่ามารักษากับหมอแผนปัจจุบันแล้วกันถ้า แล้วคุณรู้ใช่ไหมครับว่าหมอเนี่ยสามารถปฏิเสธการรักษาได้นะหมอเนี่ยต้องรักษาในกรณีที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตในขณะนั้นเท่านั้นแต่ถ้าเกิดแค่ป่วยมาเฉยๆปวดแล้วมันไม่ตายตอนนั้นเนี่ยคือหมอสามารถปฏิเสธการรักษาได้ซึ่งผมก็ปฏิเสธการรักษาคนไข้บางคนไปแล้วเหมือนกันเช่นเขามาแล้วโวยวายผมก็บอกว่าถ้าคุณโวยวายแบบเนี้ยผมก็ไม่รักษาให้คุณนะเขาก็บอกไม่ได้หมอก็ต้องรักษาสิเป็นหมอภาษาอะไรไม่รักษาได้ยังไงนะเราก็บอกก็ไม่รักษาอา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือถ้าหมอไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองหรือไม่มั่นใจว่าสามารถที่จะดูแลคนไข้คนนั้นได้เนี่ยหมอก็ไม่ต้องรักษานะเช่นสมมุติว่าคุณเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมาแล้วให้ผมรักษาผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่เชี่ยวชาญมะเร็งต่อมลูกหมากคุณจะให้ผมรักษาผมก็ไม่รักษาคุณสิเพราะว่ามันรักษาแล้วผิดก็ได้แต่มีอย่างหนึ่งซึ่งหมอสามารถเล่นได้นั่นก็คือถ้าสภาพจิตใจของหมอในตอนนั้นเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะรักษาให้คุณน่ะ ต่อให้หมอเชี่ยวชาญก็สามารถปฏิเสธการรักษาได้สมมุติว่าผมโกรธคุณมากๆคุณเคยมีกรณีชกต่อยกับผมสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ผมยังคงโกรธคุณอยู่มากๆอย่างเงี้ยต่อให้คุณมาด้วยอาการโรคปอดอักเสบอะซึ่งผมเชี่ยวชาญอะผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรักษาให้คุณได้ครับเพราะว่าผมเคยโกรธคุณมาก่อนดังนั้นเนี่ยการที่สภาพจิตใจของผมมันไม่นิ่งพอเนี่ยการดูแลคุณมันอาจจะผิดพลาดได้ดังนั้นผมไม่รักษาให้คุณคุณควรจะไปรักษากับหมอปอดท่านอื่นผมสามารถอ้างแบบนี้ได้นะแล้วก็ในศาลเนี่ยอ้างอย่างงี้ได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดนะครับไม่ผิดด้วยนะครับ อืมแต่ก็มันก็จะได้ผลตรงข้ามกันในบางอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเคยโกรธกับเขามาก่อนแล้วคุณรักษาแล้วมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะอ้างได้ว่าเฮ้ยที่คุณรักษาเขาแล้วมันไม่หายไม่ดีเนี่ยเพราะคุณจงใจหรือเปล่าคุณโกรธเขาอยู่หรือคุณถึงทำแบบนั้นหรือเปล่านี่เขาก็จะถ้าเป็นทนายฝ่ายตรงข้ามก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับซึ่งผมก็รู้ดีนะดังนั้นพวกเนี้ยในศาลมันก็เป็นการเล่นคำธรรมดาๆดีๆนี่แหละ งั้นผมก็จะไม่ค่อยสนใจผมก็สามารถปฏิเสธการรักษาได้ถ้าเกิดว่าคุณกิน CDS มาแล้วหาผมก็บอกว่าไม่รักษาคือผมไม่ชอบนะครับสามารถปฏิเสธได้เลยนะที่อเมริกาเนี่ยผมก็ปฏิเสธคนไข้ประจำถ้าเกิดว่าเจออะไรมาแบบนี้บอกเฮ้ยไม่ได้เราไม่รักษานะครับอืมเสื้อข้างหลังเป็นรูปอะไรก็เป็นรูปBoston นะครับกาเฟอีนมีผลต่อการดูดซึมอาหารถ้ากินพร้อมอาหารเลยไม่ค่อยมีเท่าไรครับ ต้องทำหมอนหมาให้ Frosty หรือเปล่าไม่รู้จัก Frosty อะครับเพื่อนอายุ50ปีเป็นโรคเส้นเลือดศีรษะขอดทุกเส้นอ่าให้ใส่ขดลวดเฉพาะเส้นที่จำเป็นก่อนแล้วต้องนัดทำต่อคนไข้กังวลกลัวเส้นเลือดแตกมีโอกาสใช่ไหมก็ถ้ากังวลควรคุยกับคุณหมอที่เขารักษาครับเพราะว่าถ้าเขากังวลมันถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรักษาไปตามสิ่งที่หมอเขาตรวจเจอนะครับ เรื่องเนี้ยก็ต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับถ้าหมอเขาแนะนำว่าให้ทำแล้วคุณไม่ทำหมอก็จะบอกเลยว่าข้อดีข้อเสียของการทำคืออะไรถ้าเกิดคุณไม่ทำแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครับถ้ารับข้อเสียของการไม่ทำได้ก็ไม่เป็นไรก็สามารถรับได้อย่างผมก็คือผมก็จะบอกเลยว่าการปลูกถ่ายปอดเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับแล้วก็การไม่ปลูกเนี่ยก็จะเกิดอะไรขึ้นมาได้บ้างนะถ้าเกิดคุณแบบรับได้ว่าโอเคถ้าคุณไม่ปลูกถ่ายนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นแบบนี้ๆอา ก็รับได้ก็รับนะครับเราก็ไม่บังคับว่าต้องปลูกถ่ายปอดนะครับส่วนถ้าททำตามที่คนไข้ต้องการแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเราก็บอกว่าโอเคเราคุยกันแล้วนะมันสายไปแล้วที่คุณจะมาปลูกถ่ายปอดตอนนี้มันไม่ทันแล้วแหละนะครับเปลี่ยนใจก็ไม่ทันแล้วนะก็จะบอกไปตรงๆนะครับแบบนี้หนังสือผมใช้วันละอ่าน2-3หน้าเองก็ค่อยๆอ่านครับไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เป็น panic จะแยกออกได้ยังไงว่าอาการหายใจไม่ออกหน้ามืดเหมือนจะตายมันเกิดจาก panic ไม่ใช่อย่างอื่นที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะแยกไม่ออกหรอกคุณก็ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับแต่ถ้าไปทุกครั้งแล้วอาการมันเหมือนกับเดิมทุกครั้งเลยเหมือนเดิมเป๊ะทุกครั้งก็แปลว่ามันเป็น panic ครับไม่ต้องแยกโรคอื่นแล้วล่ะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็น panic มันหายเอง
อาถ้าสมมุติว่าผมเคยเห็นคนที่เป็น panic หายใจหอบเงี้ยผมปล่อยไว้ให้เฉยๆจนเขาสลบไปเนี่ยเขาไม่ตายนะไม่ตายแล้วก็ไม่เกิดอันตรายอะไรด้วยถ้าปล่อยไปงั้นปล่อยให้นอนชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้นก็ได้นะครับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเขาไม่ตายนะครับกลับกันถ้าเกิดว่าอันนั้นน่ะเป็นโรคหอบหืดกำเริบก็ปล่อยไว้ให้เขาตายได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเคยเป็นมาก่อนแล้วอยู่ๆพักสักพักแล้วก็ผ่านไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงมันเริ่มดีขึ้นอันเนี้ยบอกเลยครับก็เป็น panic ไม่ใช่โรคอื่นนะครับ ปวดใต้ลิ้นปี่ทั้งวันลมในกระเพาะเยอะกิน Omeprazole ไม่ค่อยตอบสนองเป็นอะไรก็เคยส่องกล้องมาแล้วก็ต้องไปถามหมอคนที่เขาส่องกล้องนะครับอืม อีกอย่างหนึ่งคุณได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือยังถ้าเกิดว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนแล้วคุณไม่เคยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยเนี่ยเช่นคุณไม่เคยเคี้ยวคำละเวลาเคี้ยวข้าวก็ไม่ได้เคี้ยว30ครั้งต่อ1คำกินเสร็จแล้วก็นั่งอยู่กับที่ไม่ยอมไปเดินนะครับกินอาหารตามใจปากกินไอ้ของที่มันย่อยยากๆนะครับกินพวกที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายๆเช่นเรากินช็อกโกแลตกินกาแฟอย่างเงี้ยนะครับกินเหล้าอย่างเงี้ยสูบบุหรี่อย่างเงี้ยก็เป็นมันไม่หายก็ไม่แปลกใจเลยนะ หรือกินเสร็จแล้วก็ไม่ยอมไปเดินย่อย20-30นาทีอันนี้ไม่หายก็ไม่แปลกใจอะไรเหมือนกันนะครับหรือกินอาหารที่มันมีแก๊สเยอะแล้วยังเป็นอยู่อันนี้ก็ไม่แปลกใจเลยนะงั้นข้อแรกที่ต้องทำก็คือคุณได้ทำการเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนคลิปที่ผมเคยสอนเรื่องกรดไหลย้อนไปแล้วหรือยังถ้าคุณทำได้ทุกวันต่อเนื่องชัวร์ป้าบแบบ100%ผ่านไป2อาทิตย์แล้วมันยังไม่ดีขึ้นคุณควรจะต้องกลับไปหาหมอที่ตรวจคุณแล้วก็ถามเลยว่าเอ๊ะของฉันเป็นอะไรกันแน่ต้องทำอย่างอื่นต่อหรือเปล่านะครับ ใช้วิธีไหนในการเอาชิ้นเนื้อในปอดไปตรวจก็ส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อครับแต่บางกรณีก็จะต้องทำการผ่าตัดหรือบางกรณีก็จะมีการเจาะเข้าทางหน้าอกเข้าไปตรงชิ้นเนื้อขึ้นกับว่าชิ้นเนื้อมันอยู่ตรงไหนนะครับก็ไม่ต้องพักฟื้นอะไรนะครับการ detox คืออะไรการ detox ก็คือการเอาพิษบางอย่างออกไปจากร่างกายครับแต่ว่ามันก็จะใช้ คำเนี้ยมักจะมีความหมายในทางไม่ดีนะครับก็คือการใช้ผิดเยอะเช่นเป็นการ detox ตับ detox ปอด detox เอาพิษออกไปจากร่างกายการล้างพิษซึ่งในทางที่เอาไปใช้เนี่ยมันมักจะเป็นแพทย์ทางเลือกซึ่งก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันไม่จริงนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอืมงั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการ detox มักจะใช้ในความหมายที่แพทย์แผนทางเลือกเขาจะเอาไป บอกว่ามันเป็นการล้างพิษออกจากร่างกายซึ่งก็ไม่มีเหตุผลว่ามันจะทำแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันไม่สามารถล้างอะไรได้เลยนะครับลูกสาวเป็น Von Willebrand ชนิด mild case มีทางรักษาหายขาดไม่มีทางให้หายขาดนะครับ Von Willebrand เนี่ยมันไม่หายขาดอยู่แล้วนะแล้วก็ไม่มีวิธีไปยุ่งอะไรกับมันนะเราก็แค่ถ้ามันมีการจะต้องทำหัตถการอะไรสักอย่างก็อาจจะต้องมีการฉีด DDAVP เพื่อทำให้โรคมันทุเลาในช่วงเวลานั้นนะครับแต่มันไม่ได้ฉีดทุกวันนะเฉพาะตอนเวลาที่ต้องมีเหตุผลต้องทำแบบนั้นนั่นแหละมีคนเพี้ยนขนาดว่าให้แอบผสม CDS ให้คนในบ้านกินในน้ำเพราะว่าหวังดีกับคนในบ้านก็อย่างงี้แหละนะครับคือคือถ้าเกิดว่าคุณเจอ CDS ขายทางไหนนะก็แจ้งอยได้เลยนะครับ เจอขายทางไหนมีกลุ่ม LINE Open Chat กลุ่มปิดกลุ่มเปิดกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่เขาขาย CDS เนี่ยก็ให้แคปหน้าจอมาแล้วก็แจ้งอยนะครับเขาก็จะสามารถจัดการได้นะครับคนพวกนี้เคี้ยวข้าว50ครั้งต่อคำส่งผลดีต่อร่างกายยังไงเหรอครับมันก็ทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันละเอียดมากดังนั้นก็จะย่อยง่ายนะครับท้องก็ไม่ค่อยอืดแล้วก็อิ่มง่ายด้วยก็จะไม่อ้วนมากนะครับเปิดประตูทิ้งไว้ได้ไหมไม่ได้ครับต้องปิดไว้นะครับ อาการเบื่ออาหารมาจากความเครียดใช่ไหมก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่าบางคนเป็นจากมะเร็งก็ทำให้เบื่ออาหารเป็นจากโรคติดต่อเรื้อรังเช่นวัณโรคก็ทำให้เบื่ออาหารได้เช่นกันบางคนก็เป็นซึมเศร้าหรือเครียดอย่างที่คุณเป็นก็ทำให้เบื่ออาหารได้เช่นกันนะครับดังนั้นมันมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เบื่ออาหารนะใส่สร้อยหินอะไรอันนี้เป็น Turquoise น่าจะเป็นของปลอมนะครับแต่มันสวยดี ผมไม่รู้สึกผิดเลยครับไม่รู้สึกผิดเลยครับนะคือผมรู้สึกปกติถ้าเกิดผมบอกว่าไม่รักษาคนไหนผมไม่เคยรู้สึกผิดเลยนะมันมีเหตุผลให้ผมรู้สึกถูกอยู่แล้วนะครับ
ทำไมผมต้องรักษาคนที่มันมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นคนต่อต้านวัคซีนแล้วก็ด่าผมทุกวันอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามันยังไม่ได้ตายมาใช่ไหมมาด้วยอาการอะไรก็ไม่รู้ผมไม่ชอบขี้หน้ามันอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าผมรักษาคุณเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะผมเสี่ยงโดนฟ้องใช่เปล่าเกิดผมรักษามันแล้วมันไม่หายมันก็ฟ้องผมสิว่าโอ๊ยเนี่ยคุณอคติหรือเปล่าคุณความเชื่อไม่ตรงกับผมดังนั้นเนี่ยคุณจึงต้องรักษาให้ผมไม่หายไม่ดีอ้าวเป็นเรื่องอีกอย่างงั้นก็ไม่ต้องรักษามันตั้งแต่แรกเลยไหมล่ะให้คนอื่นเขารักษาไปใช่ไหมครับ ผมไม่เคยรู้สึกผิดกับกรณีแบบนี้เลยนะรู้สึกจะถ้ารักษามันน่ะแล้วรักษาหายก็เท่าทุนรักษาไม่ดีขาดทุนนั่นเองนะครับถูกเปล่าดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไปรักษาคนพวกนี้เท่าไรแล้วจริงๆเขาก็ไม่อยากมาหาผมอยู่แล้วแหละคนพวกนี้ถ้าเขาจะหาเขาก็ไปหาโน่นศาสตราจารย์หมออะไรที่เขาแนะนำกัญชาอะไรเงี้ยเขาก็ไปหาคนนั้นดีกว่าไหมเพราะว่าไหนๆก็เป็นพวกตัวเองก็รักษากับพวกตัวเองก็ถูกต้องแล้วนี่ถูกไหมครับจะได้ไม่ต้องมา มีอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปรักษากับคนนั้นแล้วไม่หายขึ้นมาเขาก็ศรัทธาเขาก็ไม่ฟ้องหรอกครับนะเคยมีคล้ายมีติ่งเนื้อเล็กๆที่หัวไปโดนนิดหน่อยก็เลือดออกนะครับตอนนี้ไปผ่าแล้วอยากทราบว่าเกิดขึ้นจากอะไรตอบไม่ได้ครับถ้าไปผ่าออกมาแล้วเขาก็จะส่งไปตรวจว่ามันคือเนื้ออะไรนะครับเราก็จะได้รู้ไปเลยว่าเป็นอะไรดังนั้นกลับไปถามเขาเลยว่าไอ้ที่ตัดออกมาเป็นเชื้อเนื้ออะไรกันแน่นะครับถ้ารู้ปุ๊บก็จะบอกได้เลยว่าเป็นอีกได้หรือเปล่านะครับ หยุดคิดวนเรื่องเดิมฟุ้งซ่านแก้ยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วครับถ้าเกิดคุณคิดวนๆอยู่ที่เดิมเนี่ยมีวิธีแก้ยังไงบ้างนะไปฟังคลิปนั้นเลยครับสอนไว้เรียบร้อยแล้วคุณโสรยาอ่างมัจฉานะครับเราทำคลิปเรื่องนั้นไปแล้วลองไปหาดูทำไมรักษา H. pylori หายแล้วแต่กลับแน่นท้องเร็วกว่าตอนมีเชื้ออีกเพราะเหตุใดมันก็อาจจะเป็นเพราะเชื้อมันยังไม่หายก็ได้นะคุณไปตรวจซ้ำหรือยังว่ามันหายแล้วนะครับหรือยังเป็นที่พฤติกรรมของคุณที่ยังทำเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าหลายครั้งที่ไม่หายมันก็เป็นเพราะพฤติกรรมของเราเนี่ยนะ หลอดเลือดเทียมที่ใส่ไปจะมีเนื้อเยื่อออกมาหุ้มปิดหรือเป็นหลอดเลือดแบบนั้นเป็นตลอดมีเนื้อมาหุ้มปิดครับคนที่เป็นโรค IBS เคยเตือนว่าห้ามทานยา Xanax เป็นเพราะอะไรมันไม่ได้ห้ามทานหรอกครับแต่ถ้าคุณทานเรื่อยๆมันก็จะติดพอติดเสร็จปุ๊บก็จะมีอาการที่ไม่ทานก็ไม่หายก็ต้องทานแล้วทานธรรมดาไม่ได้ก็ต้องเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ Xanax มันจะมีผลต่อสมอง แล้วก็เลิกทานได้ยากมากเพราะว่าเลิกเสร็จปุ๊บอาการก็จะกำเริบรุนแรงนะครับดังนั้นผมไม่เคยจ่าย Xanax ให้ใครสักคนเลยครับถ้าใครเคยจ่ายแล้วก็มาหาผมบอกว่าเฮ้ยหมอจ่ายต่อได้ไหมผมก็จะบอกไม่ได้ถ้าคุณอยากให้จ่ายต่อคุณก็กลับไปหาหมอที่เขาจ่ายคุณนั่นแหละนะผมก็จะไม่ดูแลเคสพวกนี้นะป่วยเข้าโรงพยาบาลใกล้บ้านโดยไม่ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ก่อนแล้วเราจะได้สิทธิ์บัตรทองหรือตรัตยภูมิหรือเปล่าถ้านอนโรงพยาบาลนานอันนี้ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันครับต้องไปถามทางโรงพยาบาลแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ครับ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินซึ่งก็ต้องฉุกเฉินจริงๆนะไม่ใช่ว่าอุ๊ยเราปวดโน่นปวดนี่มาแล้วหมอเขาไม่บอกว่ามันฉุกเฉินฉุกเฉินนี่หมายความว่าโอ้ไส้ติ่งแตกอย่างเงี้ยฉุกเฉินน่าจะได้อยู่นะครับหรือเป็น stroke เนี่ยอันเนี้ยฉุกเฉินนะครับแต่ถ้าแบบปวดท้องแล้วมาตรวจออกมาแล้วไม่ใช่ไส้ติ่งแค่ท้องเสียอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะงั้นก็ลองถามคุณหมอที่นั่นจริงๆหมอก็ไม่น่ารู้เท่าไรนะคนที่รู้ก็น่าจะเป็นพวกนักการบัญชีที่อยู่ที่โรงพยาบาลต้องลองถามเขาดูนะครับ หนังสือเล่มที่2ผมจะออกเมื่อไรยังไม่รู้เลยครับอ่าน Active Recall ดีที่สุดไหมครับไม่ครับผมไม่ได้ทำแบบนั้นเท่าไรมีการอ่านแบบอื่นผมเคยทำคลิปเรื่องการอ่านหนังสือยังไงให้เราจำได้ครับลองไปดูในนั้นดูนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้ Active Recall อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นลมพิษเฉียบพลันมา3วันทานยาแก้แพ้ไม่หายทานสเตียรอยด์ไม่หายไปฉีดยาสเตียรอยด์ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่ครับปกติไม่มีหมอคนไหนเขาฉีดสเตียรอยด์ให้นะครับเพราะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะน่าฉีด Antihistamine เข้าไปเสียมากกว่า หรือส่วนใหญ่เขาจะให้กินเข้าไปนะกินระยะสั้นๆแต่ก็ต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงเป็นนะเพราะว่าถ้าเหตุผลมันยังไม่หายไปไหนต่อให้คุณกินยาสเตียรอยด์ฉีดสเตียรอยด์กิน Antihistamine เดี๋ยวกลับไปเจออย่างเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละครับคำว่าพันธุกรรมโอ๊ยเขียนผิดแล้วเนี่ยคุณสถาพรพันธุกรรมไม่ได้สะกดแบบนั้นนะที่เกิดขึ้นแบบไม่แพร่กระจายแล้วไม่ติดหาเองหมายความว่าอย่างไรจากผลเลือดพันธุกรรมเนี่ยมันคือเราเป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับ
อาจจะถูกส่งผ่านมาจากพ่อแม่ก็ได้หรือเป็นที่ตัวคุณเองก็ได้นะครับแล้วแบบเนี้ยมันแก้อะไรไม่ได้แล้วก็จะไม่มีการติดต่อไปให้คนอื่นนะครับมันก็เป็นพื้นฐานของการก่อโรคเช่นทำไมคนเราหน้าตาไม่เหมือนกันก็เป็นเพราะว่าพันธุกรรมของคนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับเคยมีประวัติเป็นวัณโรคปอดทำไมบริษัทประกันถึงไม่รับอันนี้ต้องไปถามบริษัทประกันแล้วล่ะครับว่าทำไมเขาถึงไม่รับนะครับผมไม่สามารถตอบแทนที่บริษัทประกันได้นะครับปลายประสาทอักเสบ8เดือนแล้วมีโอกาสหายไหมครับน่าจะยากอยู่นะครับอืม ถ้ามันเป็นมานานขนาดนั้นรักษามานานขนาดนั้นไม่หายมันก็โอกาสที่จะหายไปแบบเป็นปกติเนี่ยถ้าจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับไม่เครียดอะไรมากแต่ฝันเยอะก็มันไม่จำเป็นต้องเครียดก็ได้แต่คุณคิดมากครับคุณคิดมากคุณเจอเรื่องที่มันกระตุ้นจิตใจไม่ว่าจะเป็นจิตใจในสภาพแบบที่เรารู้ตัวหรือเป็นจิตใต้สำนึกถ้าเกิดเป็นจิตใต้สำนึกก็จะมีการกระตุ้นให้คิดเยอะฝันเยอะได้นะครับขอบคุณคุณพัทธิธาด็อกดินนะครับชื่อแปลกดีนะครับเอาลูกโป่งถือนะครับขอบคุณที่สนับสนุนมานะครับ ทานยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อตัวไหนดีที่สุดไม่มีตัวไหนดีที่สุดเลยครับถ้าให้ดีก็ไม่ต้องไปทานนวดเอาจะดีกว่านะครับนวดแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อวิธีธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดจะได้ไม่ต้องเอายาแปลกประหลาดเข้าไปในร่างกายนะครับและการตอบสนองของยาในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางคนยาตัวนี้ได้ผลมากกว่ายาอีกคนหนึ่งต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่งถึงได้ผลมากกว่าเราไม่มีทางรู้ว่าใครจะตอบสนองต่ออะไรจนกว่าเราจะกินมันเข้าไปนะครับ ตื่นมาดื่มน้ำแล้วมีอาการเจ็บที่หน้าอกเฉพาะดื่มอึกแรกดื่มถัดต่อไปไม่เป็นอะไรอ๋อไม่ต้องทำอะไรครับพวกนี้มันเกิดจากการที่เอ่อพวกหูรูดกระเพาะของคุณมีการ spasm หรือหดเกร็งฉับพลันนะครับถ้ามันเป็นแค่อึกแรกก็ไม่ต้องทำอะไรนะแต่ถ้ามันเป็นทุกอึกเลยอันเนี้ยต้องไปหาหมอแล้วนะครับดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอดีมีผลต่อทำให้สมองไบรต์เกี่ยวกันไหมครับไม่เกี่ยวเลยครับ นั่นน่ะแปลว่าคุณติดแอลกอฮอล์แล้วเพราะว่าคนที่ติดแอลกอฮอล์เนี่ยคือต้องกินเข้าไปเพื่อให้สมองมันทำงานได้ ถ้าไม่กินสมองมันจะเฉื่อยชาไม่ทำงานอันนั้นแปลว่าติดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกรดไหลย้อนเจ็บป่วยบีบๆที่หน้าอกทั้งวันทรมานมากต้องไปตรวจนะครับซื้อยาคลายเส้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับต้องไปหาหมอนะครับหาหมอแล้วก็ถามหมอที่เขารักษาให้เราเข้าใจด้วยนะว่าเอ๊ะเราทำไมเป็นแบบนี้แล้วต้องทำยังไงต่อไปถ้าเกิดมันไม่หายแล้วต้องทำอะไรอย่างอื่นไหมนะครับ อืมเพื่อนมีอาการหนาวอันนี้ต้องให้เพื่อนไปหาหมอแล้วเนาะเราอย่าเพิ่งมาถามแทนเพื่อนใช่ไหมหัวใจเต้นแรงเคยมีอาการวูบไปตรวจเลือดเจอ CRP โปรตีนสูงแสดงแต่พอตรวจหัวใจกับปอดปกติก็ไม่แปลกใจเลย CRP มันแปลว่าการอักเสบมันไม่ได้แปลว่าทำไมปอดหัวใจตรวจแล้วต้องปกติและอีกอย่างหนึ่งตรวจอะไรของปอดและหัวใจใช่ไหมตรวจ MRI หัวใจกับตรวจขึ้นไฟฟ้าหัวใจ2องอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะบางอย่างผิดปกติบางอย่างปกติก็ได้นะครับดังนั้นเราจะไม่ใช้การบอกแบบเนี้ยเพื่อบอกว่าคนไข้เป็นอะไรต้องซักประวัติให้มากกว่านี้นะครับ เป็นเริมที่ปากแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เลยเกิดจากพักผ่อนน้อยใช่ไหมครับใช่ครับเป็นได้แผ่นที่เอาไว้แปะ ASD มันจะมีเนื้อข้อกเข้ามาทับหรือเปล่ามันจะเป็นเซลล์เยื่อบุผิวมันก็จะเข้าไปปิดทับตรงนั้นครับแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะมียาที่ต้องกินประจำกินเวย์ส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยาหรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อก็ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหากินพร้อมกันก็ได้นะครับทำไมได้ป้าย "Maribon is better than yours" อ๋อไปเอามาติดเองก็ได้ครับ มันเลือกได้ว่าเราอยากจะเอาอะไรมาแปะนะครับผมก็ชอบอันนี้มันเขียนดีแล้วก็เลยมาแปะกินแต่แอนติไบโอติกบ่อยๆเป็นอะไรไหมครับเป็นครับมันก็จะดื้อยาในที่สุดนะครับแล้วสุดท้ายก็เวลาป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะไม่มียาให้เราเลือกก็ต้องไปใช้ยาตัวที่มันราคาแพงมีผลข้างเคียงเยอะนะครับชอบเดินวนมีอาการตัวสั่นเขย่าตัวเองมือเขาเองตลอดเวลาโกรธอาการทางประสาทซึมเศร้าแก้แต่หยุดแต่หยุดได้เองก็อันนี้ถ้ามันมีเฉพาะตอนโกรธก็ลองไปปรึกษาจิตแพทย์ดูนะครับมันก็ต้องหาทางควบคุมตัวเองเพราะว่าบางคนเคยได้ยินไหมโกรธจนตัวสั่นนั่นแหละนะโรค Cystinosis ร้องไห้เป็นคริสตัลเป็นจริงไหมไม่จริงครับ Cystinosis เนี่ยไม่ได้ร้องไห้เป็นคริสตัลนะครับกรณีลมพิษเหมือนก่อนหน้านี้เจอสารเคมีแล้ว Skin Barrier เสียเจอพวกขนแมวที่แพ้เลยเป็นก็มีส่วนได้ครับ
กินลูกชิ้นทอดแล้วทำไมเวียนหัวไม่ทราบเหมือนกันในนั้นอาจจะมีผงชูรสหรืออะไรสักอย่างที่คุณกินเข้าไปแล้วคุณมีปัญหาก็ได้นะครับถ้าเกิดกินแล้วเป็นก็ง่ายๆก็อย่าไปกินมันขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอาลูกโป่งให้นะครับแล้วก็คุณแอมฟี่ก็ชอบเอาอะไรมาให้อะวันนี้ให้ลูกโป่งเหมือนกันเอาไปถือเล่นนะครับอืมท้ายทอยแม่มีลักษณะปูดนูนแข็งๆกดไม่เจ็บอันตรายไหมครับถ้าอยู่ตรงกลางก็ไม่อันตรายมันก็คือกระดูกปกติของกะโหลกเรานี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันแปลกไปเช่นมันลักษณะสีแดงมันไม่สมมาตรมันเป็นตะปุ่มตะป่ำต้องไปตรวจดูนะครับว่าเป็นอะไรรู้สึกแม่รักลูกไม่เท่ากันเหมือนเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ควรทำยังไงดีครับคุณเลิกสนใจครับเนาะอืมเราควรจะเลิกสนใจเนาะเราหาทางทำชีวิตของตัวเองเราให้มันดีกว่าจะดีที่สุดนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งได้นะแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้คือตัวเองถูกไหมครับเราเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงของที่อยู่นอกกายมันไม่ใช่ของที่ทำง่ายกันเลยนะเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดที่ง่ายที่สุดคือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะนั้นคุณต้องอย่าไปสนใจอะไรมากนะ สวนสาธารณะที่ไปวิ่งประจำมีการก่อสร้างพักหลังไม่ได้กลิ่นซีเมนต์เลยหยุดไว้ไปออกที่อื่นดีกว่านะครับมีผลต่อคนไปวิ่งไหมมีครับฝุ่นพวกซีเมนต์พวกนี้เข้าไปในปอดมากๆก็มีปัญหาได้นะครับมีวิธีตัดคน toxic เราออกจากชีวิตไหมครับมีครับก็อย่าไปยุ่งกับมันนะไม่ยุ่งกับมันไม่สนใจนะครับไม่ต้องคุยกับเขาเลยนะก็ตัดออกได้ง่ายๆเลยนะครับอเมริกาคนกินคอลลาเจนกินกลูต้าบำรุงสุขภาพเหมือนคนไทยไหมไม่มีแต่คนไทยเนี่ยบ้ามากกว่าคนต่างประเทศเยอะเลยนะครับ เพราะทุกอย่างเราก็จะทำไงครับตามพรีเซนเตอร์ตามดารานะครับคุณสังเกตเปล่านี่ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเราซื้อของบางทีเราก็ซื้อเฮ้ยดาราคนนี้เขาใช้นะแต่จริงๆเขาใช้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับเขาก็มาโฆษณาว่าเขาใช้แล้วก็บางทีเขาออกมาพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยเวลาที่เราไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้เราก็ขอให้เราได้งานนะครับสักพักหนึ่งก็ได้มีคนติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์แปลว่าอะไรอะ ติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์หมายความว่าคุณไม่เคยใช้ของชิ้นนั้นเลยตั้งแต่แรกนะครับแล้วคุณก็มาใช้ถ้าเป็นดาราที่ดีหน่อยก็อาจจะบอกว่าโอเคได้แต่ขอทดลองใช้ก่อนถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ขอเป็นพรีเซนเตอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงถ้าเกิดเป็นดาราที่ดีใช่ไหมแต่เวลาที่เขามาบอกว่าเราทดลองใช้เองแล้วมันรู้ได้ยังไงว่าทดลองใช้เองอะมีการบันทึกไว้หรือเปล่าว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นมาถ่ายวิดีโอตัวเอง อ่าถ่ายมาทั้งหมด365วันมีคลิปทุกวันเลยว่าเรากินเข้าไปจริงๆอย่างเงี้ยมีหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำวิธีอื่นจริงหรือเปล่าเพราะว่าต้องอย่าลืมนะดารา Influencer เขาหน้าตาดีผิวดีเพราะอะไรอะเพราะเขามีตังค์ไปทำหน้าไงนะมีตังค์ไปทำหน้าบางคนมีเวลามากออกกำลังกายได้ทุกวันกินโน่นกินนี่ไม่ใช่ใช้แค่ไอ้ของอย่างนั้นอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยก็ระวังให้ดีๆแล้วกันก่อนที่คุณจะไปใช้อะไรพวกนั้นตามเขานะครับ อายุ63ความดันตัวบนปกติตัวล่างค่อนข้างสูงแนวโน้มจะเป็นอะไรแนวโน้มเป็นความดันโลหิตสูงครับก็ต้องรักษาเหมือนคนเป็นความดันตัวบนสูงนั่นแหละ G6 3D จัดฟันได้ไหมครับได้ครับดื่มน้ำหวานรู้สึกใจสั่นวิวเกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าคุณดื่มแล้วมันใจสั่นวิวก็อย่าไปดื่มจะดีที่สุดนะครับคิดอย่างไรกับไลฟ์โคชคิดว่าก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่หารายได้ที่ดีมากเลยนะครับถ้าเกิดเป็นไลฟ์โคชที่คนติดตามเยอะก็จะรวยนะครับคิดว่ามันเป็นช่องทางหาเงินที่ดีอย่างหนึ่งแต่ถ้าถามผมว่าผมฟังเขาไหมก็ไม่ฟังนะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับผมในการที่จะต้องไปฟังคนอื่นครับกินข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเป็นอะไรไหมครับก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะมันรู้สึกว่าขี้เกียจนะ ผมจะชอบอาบน้ำก่อนแล้วก็ไปกิน มันจะสดชื่นมากกว่านะครับผมไม่ค่อยชอบกินข้าวตอนที่แบบตัวเองมันเหนียวๆเหนอะหนะอะไรเงี้ยมันกินแล้วมันไม่ค่อยมีอรรถรสเนาะเราควรจะไปอาบน้ำสบายใจก่อนแล้วค่อยกินวัณโรคหายแล้วมีรอยที่ปอดสามารถฟื้นฟูให้ปอดกลับมาเป็นปกติได้ไหมครับไม่ได้ครับมันจะเป็นแล้วเป็นเลยอย่างนั้นนั่นแหละครับวิ่งแล้วปวดหลังส่วนล่างระยะยาวจะเป็นอะไรไหมครับเป็นครับมันก็จะปวดมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นต้องไปดูด้วยว่าท่าทางของคุณมันมีปัญหาอะไรไหมที่ทำให้วิ่งแล้วมันปวดนะครับ
ปวดต้นคอลามมาไหล่นานมากแล้วกายภาพไม่หายท้อมากๆเลยนั้นต้องไปดูเลยครับว่าคุณมีท่าทางอะไรที่ผิดปกติไหมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ปวดต้นคอมันทำอย่างงี้มันก้มหรือไม่ก็เวลาเดินคอยื่นเป็นเต่าเลยเต่านะครับอย่างเงี้ยยื่นๆหรือไม่ก็เอาอะไรมาแขวนตรงคออยู่บ่อยๆใส่ necktie อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้แก้ไขปุ๊บมันก็จะเป็นซ้ำได้ต่อให้คุณไปกายภาพยังไงคุณกายภาพนวดเสร็จปุ๊บโอ้หายเมื่อยเสร็จกลับบ้านอย่างงี้เหมือนเดิม ก้มมองมือถือเหมือนเดิมอย่างเงี้ยชาติหน้ามันก็ไม่หายนะมันก็เหมือนกับเรามีแผลที่สมมุติแผลที่ขานะครับคุณรักษาเสร็จปุ๊บวันนี้กลับบ้านไปเอามะนาวบีบใส่แผลเอามีดมาโกนแผลอยู่เรื่อยๆมันจะไปหายได้ยังไงถูกไหมครับมันก็คือต้องแก้ไขที่พฤติกรรมของเราก่อนเลยอันดับแรกนะครับกิน Etoricoxib แล้วได้ผลดีมากแต่ระยะยาวจะเป็นโรคหัวใจมาจริงครับคนที่มีโรคหัวใจกินไอ้ของพวกนี้ก็จะโรคหัวใจกำเริบได้นะครับทำไมไม่ตัดคน toxic ต่อต้านวัคซีนออกจากชีวิตเลยตัดอยู่แล้วนะครับ อย่าหยอกผมมากนะครับคุณออดิตเพราะว่าถ้าหยอกผมมากผมตัดคุณออกจากชีวิตก่อนคนแรกเลยนะผมเนี่ยบอกตรงๆว่าผมไม่ใช่คนดีนะบอกตรงๆเลยนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะผมเป็น Devil ใช่ไหมเป็น Devil ไม่ใช่คนดีแล้วก็ใครที่ผมไม่ชอบใจเนี่ยก็จะตัดออกจากชีวิตไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเขาจะมาหวังดีกับเราหรือเขาจะหวังร้ายกับเราบางคนเตือนผมด้วยความหวังดีแต่ผมไม่ชอบคำเตือนของเขาผมก็ตัดคนนั้นออกจากชีวิตเหมือนกันนะง่ายๆนะครับ เพราะว่าคำว่า toxic เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนไม่ดีเสมอไปนะคุณคิดดีๆนะครับ toxic กับคำว่าไม่ดีเนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เพียงแต่ว่าวิธีในการพูดของเขาเนี่ยเราไม่ชอบนะครับเขาอาจจะคุยกับคนอื่นเอ๊ะเขาคุยกับคนอื่นเขาอยู่กันได้นะทำไมเขาอยู่กันได้แต่เราอยู่กับเขาเราอยู่ไม่ได้แค่คนเดียวด้วยที่เราอยู่กับเขาแล้วอยู่ไม่ได้มันอาจจะเป็นปัญหาที่เราเองแล้วก็เข้ากับเขาไม่ได้นี่ก็คือคน toxic เหมือนกันนะ ถ้าคุณตัดเขาออกจากชีวิตได้มันก็ดีนะครับแต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครไม่ได้เลยในสังคมเช่นไปโน้นก็คนนั้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดี toxic ทุกอย่างปัญหามันอยู่ที่คุณแล้วแหละที่คุณจะต้องแก้ไขตัวเองเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมกับใครได้สักคนถูกเปล่าอืมคนในครอบครัวเป็นคน toxic ต้องดูแลเขาไม่สนใจไม่ได้ต้องทนอย่างเดียวไม่ได้ยากเย็นอะไรครับผมเคยสอนไว้แล้วนี่ครับว่านี่ผมอยากจะให้ทุกคุณลงทุนกับสิ่งนี้นะถ้าคุณเจอคน toxic ที่คุณต้องดูแลเช่นคนในครอบครัวที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะแล้วเขาเป็นคน toxic มากบ่นมากนะครับวิธีในการดูแลคนพวกนี้เนี่ยคุณลงทุนซื้อนี่มาอายี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมใช้ของแอปเปิลนะครับแล้วก็มีชื่อตัวเองอยู่ตรงนี้ด้วยนี่นะเวลาที่คุณเข้าบ้านมานะครับให้คุณเอามันใส่หูไว้เสียแล้วก็ในมือถือของคุณเนี่ยเลือกพอดแคสต์ที่คุณชอบเลือกเพลงที่คุณชอบเวลาเจอหน้าเขาก็เปิดเพลงเลยเปิดให้มันดังๆให้ไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกแล้วก็อันเนี้ยดีตรงที่มันมี noise cancelling เราสามารถกดแล้วให้มันไม่ได้ยินคนข้างนอกได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณอยากซื้อของที่ไฮโซกว่านั้นก็ได้นะครับ Bang& Olufsen ก็ได้นะ Bang& Olufsen ก็เอามาใส่หูนั่นแล้วก็เจอคนพวกนั้นก็เปิดฟังเขาพูดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องเราอ่านปากเขาไม่ออกใช่ไหมเราก็ฟังในสิ่งที่เราอยากฟังเขาบ่นก็ช่างเขาบ่นไปเราก็อยู่กับเขาได้นะอืมหมอเบาหวานตรวจตาแบบพบว่าเครื่องตรวจตาออกมาเป็นต้อหินให้ไปตรวจกับหมอตาไปมาแล้วหมอตรวจบอกว่าไม่มีต้อหินก็ดีแล้วครับให้น้ำตาเทียมมาหยอดเท่านั้นนัดต่อไปดูแลสายตาก็ปกติดีก็ดีแล้วครับนะของพวกนี้เราก็ต้องเชื่อหมอตาเป็นหลักนะครับเขาเป็นหมอที่เชี่ยวชาญนะครับ เอ็กซเรย์ปอดสามารถเช็กได้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ค่อยได้ครับปกติเราไม่ใช้เอ็กซเรย์ปอดในการเช็กว่าเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยนะครับมะเร็งปอดเนี่ยถ้าจะตรวจคัดกรองก็ต้องทำ low dose CT scan ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไรยังไงนะฝรั่งไม่น่ากินกลูต้ามีครับที่ฝรั่งกินกลูต้าก็มีของอาหารเสริมที่ขายที่ประเทศไทยอเมริกาก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะครับกิน Ibuprofen เพื่อIbuprofen เพื่อเลิกบุหรี่ต้องกินยาเป็นระยะเวลากี่เดือนถึงเลิกบุหรี่ได้ตลอดอยู่ที่จิตใจคุณครับมันไม่ได้อยู่ที่ยานะครับ อามันอยู่ที่จิตใจนะถ้าเกิดจิตใจคุณเข้มแข็งคุณไม่ต้องกินมันก็หยุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดจิตใจคุณอ่อนแอต่อให้คุณกินไปตลอดชีวิตมันก็กลับมาสูบบุหรี่ใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ3เดือนเนาะที่เราให้กินกันภูมิแพ้กินยาตอนมีอาการเท่านั้นจะดื้อยาไหมครับไม่ดื้อครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบ่อยมันต้องไปดูแล้วว่าคุณเจออะไรที่คุณแพ้อยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะครับหมอตาให้น้ำตาเทียมมาหยอดนัด6เดือนจำเป็นต้องไปหาหมอตาอีกไหมครับต้อง
ต้องหาครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเบาหวานนะมันต้องไปตรวจลานสายตาด้วยว่าเบาหวานขึ้นตาหรือยังนะทุก6เดือนถึง1ปีเนี่ยเขาจะต้องตรวจตาเสมอนะครับถ้าเป็นเบาหวานกรดไหลย้อนทำให้ท้ายทอยตึงได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับกล้ามเนื้อกันฝ่อกล้ามเนื้อก้นฝ่อหรือมีน้อยมีผลต่อการปวดหลังไหมครับก็มีได้ครับถ้ามันฝ่อมากๆนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นกล้ามเนื้อก้นใครฝ่อเลย จริงๆที่ไม่เห็นก็ไม่ได้แปลกนะเพราะผมก็ไม่นั่งดูก้นใครสักคนนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบมองก้นคนอื่นเขาก็อาจจะวิจารณ์ได้เฮ้ยก้นฝ่อเหลือเกินแต่ไม่ต้องไปบอกเขานะมันจะดูคุณเป็นคนที่ดูลามกนะครับหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าไปดูก้นใครสักคนบอกเฮ้ยคุณก้นคุณฝ่อว่ะผมว่าไม่ดีนะอย่าไปทำนะครับการปรับอุณหภูมิเครื่อง CPAP ปรับที่คุณรู้สึกว่ามันสบายครับแต่ละคนความสบายก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าผมนอนห้องแอร์อย่างเงี้ยผมก็ชอบนอนแบบ22องศาคุณอาจจะบอกว่าหนาวไปเว้ยไม่ได้ต้อง25องศาก็มันแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นคุณจะปรับแบบไหนก็คือคุณลองปรับไปเรื่อยๆแล้วว่าอันไหนที่คุณใส่แล้วสบายก็เอาอันนั้นนะครับมันไม่ต้องเหมือนกันทุกอย่างนะครับหรือถ้าเกิดว่าผมกินส้มตำพริก3เม็ดคุณอาจจะบอกว่าโอ้กระจอกว่ะ3เม็ดอยากกิน10เม็ดมันถึงจะอร่อยก็คุณก็กิน10เม็ดไม่ต้องกิน3เม็ดเหมือนผมก็ได้นะ ใช่ไหมคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในอาหารเราไปในปัจจุบันนี้คิดว่าชาติหน้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับถ้าคุณยังอยู่บนโลกนี้ผมเคยทำคลิปเรื่องไมโครพลาสติกไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่คนมันจะมารณรงค์เรื่องไมโครพลาสติกเสียอีกเนี่ยผมมาก่อนการประมาณสักปี2ปีได้เลยอะทำคลิปเรื่องนั้นไปแล้วคุณลองกลับไปย้อนดูเลยผมเคยพูดเรื่องไมโครพลาสติกไว้นานมากแล้วนะครับน่าจะประมาณ2ปีที่แล้วนะครับแต่บอกเลยครับไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ถ้าคุณยังอยู่บนโลกใบนี้เพราะว่าทุกอย่างมันมีไมโครพลาสติกหมดเลยนะครับ ออกกำลังกายสามารถขับโซเดียมที่เกินในร่างกายได้หรือเปล่าได้บ้างครับต้องออกจนกระทั่งเหงื่อออกเยอะๆนะครับลิซ่ามาจัดแฟนมีตที่ไทยด้วยดีเลยครับกรดไหลย้อนทำให้มีการเจ็บตรงหน้าอกได้หรือเปล่าเจ็บได้ครับแต่มันจะกดไม่เจ็บเพราะมันอยู่ลึกๆข้างในนะครับแล้วก็จะแสบร้อนข้างในเป็นหลักนะครับตรวจร่างกายพื้นฐานตามอายุเพียงพอหรือเปล่าควรตรวจอะไรเพิ่มเติมเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งเต้านมมันต้องตรวจประจำอยู่แล้วนะครับตามอายุตรวจภายในก็ต้องตรวจอยู่แล้วประจำอายุนะครับสแกนช่องท้องนี่ไม่จำเป็นนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องว่าอายุอะไรตรวจอะไรบ้างนะครับเคยทำคลิปแล้วก็มีไลฟ์เรื่องนั้นไปแล้วลองไปหาดูนะครับเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับลมพิษทานยาไม่ดีขึ้นฉีดยาไวกว่าไหมมีค่าพอกันมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไรอะครับฉีดยาก็อาจจะทุเลาแค่บางเวลานะกินยาจริงๆก็ได้ผลเหมือนกันนั่นแหละเป็นไทรอยด์เกินค่านิดหนึ่งไม่อันตรายหมอไม่ได้ให้ยามาทานประจำหาหมอทุกปีมีโอกาสหายขาดหรือเปล่ามีครับแต่บางคนก็ไม่หายนะดังนั้นก็ต้องตรวจติดตามกับหมอเขาเป็นหลักนะครับ ฝรั่งชอบชมกันว่าก้นสวยอันนี้สุภาพไหมก็ถ้าไปเจอกันในยิมแล้วบอกว่าเฮ้ยก้นสวยจังอันนี้ก็อาจจะโอเคอยู่นะครับครีเอทินช่วยลดอาการดอมจริงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยลดครับซื้อแว่นแบบ Meta หรือเปล่าไม่ซื้อมันแพงไม่รู้จะเอามาทำอะไรด้วยซ้ำไปนะอาหารไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยข้อแรกคือคุณจะต้องเลือกอาหารที่มันย่อยง่ายเสียก่อนนะของที่ย่อยยากๆเช่นแบบพวกเนื้อเหนียวๆอะไรงี้ก็อย่าไปกินมันเสียแล้วเวลากินก็เคี้ยวให้ละเอียดด้วยละเอียดก็คือคำหนึ่งอย่างน้อยต้องเคี้ยว30ครั้งถ้าไม่เคยเคี้ยว30ครั้งไม่เคยนับเลยก็เริ่มทำตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็อย่าให้ท้องผูกถ้าท้องผูกก็กินยาถ่ายเสียกินน้ำไม่เพียงพออันเนี้ยคือเป็นพื้นฐานที่คุณต้องทำก่อนนะครับแล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารเสร็จก็ต้องไปเดินย่อยอันเนี้ยคือถ้าทำแล้ว ถ้าทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลา2-3อาทิตย์แล้วมันไม่หายเนี่ยอันนี้ต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าคุณมีอะไรอย่างอื่นซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับเช่นเคยมีตับอ่อนอักเสบมาก่อนนะครับหรือเป็นโรคลำไส้เป็น IBS อย่างเงี้ยก็ต้องไปรักษาเฉพาะทางนะครับอาการมือสั่นบางกิจกรรมสงสัย essential tremor อยากทราบว่าพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคนี้มันไม่มีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคนี้ครับมันเป็นก็เป็นของมันเองแล้วก็โรคนี้ไม่มีทางหายขาดนะครับมีแต่ว่ากินยาอะไรเพื่อบรรเทาอาการได้เท่านั้นเช่นกิน propranolol แบบเนี้ยนะครับทานมกล่องก่อนนอนหรือตอนเช้าแล้วแต่ชอบเลยครับถ้าใช้ปืนนวดหลังออกกำลังกายได้ไหมครับได้ครับ
กินแก้วมังกรทุกวันทำให้ร่างกายรับโพแทสเซียมมากเกินไปพอดีทุกวันถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีโรคไตก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับกินได้แต่ถ้ามีโรคไตก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับลานสายตาได้ยินคำนี้ตอนตรวจลานสายตาคืออะไรลานสายตาก็คือความกว้างของการที่เรามองเห็นเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นต้อหินเนี่ยมันจะทำให้รอบๆคุณมองไม่เห็นมันเป็นสีดำรอบๆแล้วเห็นแต่ตรงกลางถ้ามันมากๆมันก็เหมือนเวลาที่คุณส่องกล้องส่องทางไกลอะเคยเห็นไหมที่แบบกล้องดูนกอะส่องไปอย่างเงี้ยนะสิ่งที่คุณเห็นก็คือไอ้ตรงกลางเนี่ยจะรอบๆมืดหมดเลยนะครับนั่นคือลานสายตาผิดปกติเพราะว่าจริงๆเราควรจะเห็นรอบๆนี้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไปถึงข้างหลังถึงประมาณเนี้ย กินเวย์แล้วแน่นท้องจะอ้วกปกติไหมไม่ปกติครับแล้วก็ถ้างั้นก็แปลว่ากินเวย์ไม่ได้แล้วครับนะถ้าอย่างดีก็ต้องลองไปเอา Whey Hydrolyzase มากินถ้าเกิดกิน Whey Hydrolyzase ยังท้องอืดแบบนั้นก็คือคุณกินเวย์ไม่ได้แล้วเพราะถ้ากินก็จะท้องอืดแบบนั้นทุกครั้งนะครับออกกำลังกายแล้วน้ำหนักนิ่งต้องทำยังไงบ้างครับต้องไปฟังคลิปผมว่าออกกำลังกายยังไงให้น้ำหนักมันไม่นิ่งครับมันมีคลิปไว้อยู่แล้วในการเพิ่มน้ำหนักแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลดน้ำหนักก็ต้องตัดการกินออกไปครับถ้าเกิดว่าแคลอรียังสูงอยู่น้ำหนักก็จะไม่ลดนะครับ ติดกาแฟถ้าไม่กินแล้วปวดหัวเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากการคุณกินกาแฟเข้าไปมากก็นั่นแหละนะครับถ้ากินไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนั้นก็ต้องค่อยๆลดกินข้าวกี่มื้อก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะกินกี่มื้อนะถ้าเกิดกินเพื่อที่จะให้น้ำหนักมันลดก็ต้องกิน3มื้อก็ได้แต่แค่ลดปริมาณแคลอรีที่กินเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแบบอยากจะกินมื้อเดียวก็ต้องกินแคลอรีให้ถึงนะครับไม่งั้นก็จะไม่ได้ประโยชน์นะแนะนำยี่ห้อ Whey Protein หน่อยได้ไหมครับ ก็มันแล้วแต่คุณชอบอะไรผมก็ชอบของราคาถูกที่สุดอย่างตอนนี้ที่ผมเป็นสมาชิก Costco ที่อเมริกาเนี่ย Gold Standard มันถูกที่สุดอะผมก็เอาอันเนี้ยเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นที่มันอยู่ใน Costco มีอยู่3-4ยี่ห้อผมก็ไปดูแล้วว่ามันมีกี่สกูปต่อ1ถุงที่ซื้อมาใช่ไหมแล้วก็ราคาต่อสกูปเนี่ยก็คำนวณออกมาว่าราคาเท่าไรเมื่อเทียบกับอย่างอื่นอย่างเงี้ยถ้าราคาถูกสุดก็เอาอันนั้นน่ะแหละนะผมก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนะครับกินกาแฟแล้วต่อด้วยเบียร์เลยจะเสี่ยงอะไรไหมครับอืดนะครับท้องอืด Skincare routine มีอะไรบ้างครับอยู่ในเมมเบอร์เท่านั้นครับไม่ได้ออกมาบอกคนทั่วไปนะครับนี่แหละเราก็ต้องแบบมีแค่นี้อืมดีแล้วคำถามหมดเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วดีกว่านะที่เหลือก็ไปถามผมในคลิปที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับจริงๆผมทำคลิปไว้มากมายมหาศาลนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรในคลิปก็ลองไปฟังดูตามสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับถ้าเรามีคำถามปุ๊บเราก็ใส่คีย์เวิร์ดของคำถามนั้นเข้าไปเช่นสงสัยว่าเรามีความดันต่ำความดันสูงมันเป็นอะไรหรือเปล่าก็ใส่ความดันต่ำแล้วก็ตามด้วยชื่อผมกดหาดูมันก็จะมีคลิปพวกนั้นอยู่แล้วนะครับถ้าสงสัยก็ฟังในคลิปให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าฟังแล้วมันยังไม่ได้คำตอบก็ถามผมทิ้งไว้ในคลิปพวกนั้นผมก็จะไปตอบด้วยตัวเองเสมออยู่แล้วนะครับสมาร์ตวอตช์ไม่ได้จำเป็นในการออกกำลังกายเพราะว่าคนสมัยก่อนมันไม่มีสมาร์ตวอตช์ก็เห็นออกกำลังกายได้อย่างเงี้ยใช่ไหมขอบคุณพี่อัดนะครับที่สนับสนุนมานะฮะนี่ดื่มโปรตีนเชกตอนท้องว่างกระตุ้นอินซูลินก็กระตุ้นได้น้อยมากมันไม่ได้ถึงกระทั่งกระตุ้นแล้วจนเป็นอันตรายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่เขาทำ IF มากๆเขาจะเคร่งไปไหนนะครับคือท้องว่างคุณจะกระตุ้นไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วไงอะมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับ ผมเหมือนเพลียๆหรือเปล่าไม่น่าเพลียนะครับวิ่งไม่ไหว heart rate สูงแต่อาการร่างกายยังไหวต้อง concern ไหมครับไม่ต้อง concern ครับวิ่งไปเรื่อยๆได้อืมนั่งหน้าคอม10ชั่วโมงมีข้อแนะนำก็ทุกๆครึ่งชั่วโมงก็ลุกมาบิดขี้เกียจบ้างมองไปทางโน้นทางนี้บ้างนะครับถ้านั่งอยู่กันเฉยๆมันก็เป็น Office Syndrome ได้เนาะท่าทางก็จะเมื่อยกว่าปกตินั่นแหละตากแดดนานผิวก็จะเสียได้ครับเนาะก็ทาครีมกันแดดดีๆแล้วกันนะครับ เอาของไปฝากที่บริษัทได้หรือเปล่าได้ครับถ้าไม่มีแฟนมีตคราวนี้ก็ยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับต้องรอดูก่อนโอเควันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาใหม่ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็สอบถามไว้ตามคลิปต่างๆได้ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำคลิปใหม่อะไรเลยนะครับดังนั้นก็จะมีไลฟ์แบบเนี้ยวันละครั้งนะครับก็ไลฟ์แล้วยังเหมือนต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับแต่คลิปนี้ยังไม่มีส่วน Rosie ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องพาไปส่งแล้วพาไปส่งที่ฟลอริดานะครับแล้วผมก็ไลฟ์เหมือนเดิมเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไลฟ์อยู่ที่นี่เหมือนเดิมไม่ได้ไปฟลอริดาด้วยนะครับมีอะไรก็ต้องเดี๋ยวจะมีรูป Rosie ให้ลงให้สมาชิกเห็นเป็นช่วงๆนะครับถ้าไม่ใช่สมาชิกก็อดดูนะ
เราก็ไม่ได้เอามาลงไว้ในที่สาธารณะเท่าไรนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ